สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการปั้นขวดน้ำหอมของยี่ห้อวาเลนติโนนะครับซึ่งขวดน้ำหอมชิ้นนี้จะมีความท้าทายสักเล็กน้อยสำหรับมือใหม่ในสายงาน Hard Surface นะครับแต่ขั้นตอนต่างๆผมจะสอนแบบง่ายๆเข้าใจไม่ยากนะครับทุกคนสามารถทำตามได้แน่นอนครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องไปหาภาพ reference จาก Google หรือว่า Search Engine อื่นๆหรือแม้แต่ใน Pinterest ก็ได้นะครับโดยภาพ reference ที่เราต้องการคือภาพหน้าตรงนะครับยิ่งตรงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเวลาเราปั้นเราทาบแบบมันจะมีความเที่ยงตรงมากกว่านะครับ แล้วเราก็ลองหาดูว่ามันมีการถ่ายแพ็กช็อตยังไงบ้าง ซึ่งเราจะนำมาเป็นข้ออ้างอิงนะครับในการเรนเดอร์นะครับ แล้วก็ภาพเวลาเปิดฝานะครับขวดน้ำหอมมันข้างในมันก็จะมีเป็นลักษณะต่างๆนะครับเราต้องดูเพราะว่าถ้าฝามันปิดอยู่แบบนี้บางทีเราไม่เห็นนะครับ เราจะเริ่มด้วยการนำภาพ reference มาใส่เข้ามาในโปรแกรม Blender นะครับกด Shift A เลือก Image นะครับแล้วก็ Reference นะครับแล้วเราก็เลือกที่เก็บภาพเอาไว้นะครับแปะในแกนนี่นะครับแกน Y ตามนี้เสร็จแล้วเรามาดูที่เมนูขวาบนนะครับตัวฟิลเตอร์ให้เรากดที่ Selectable นะครับมันก็จะเหมือนเป็นการล็อกนะครับไม่ให้มันขยับไปไหน นะครับอันนี้เราจะเลือกไม่ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วกด Shift A เอาลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็สเกลให้ได้ประมาณนี้นะครับเลื่อนลงมาไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ Apply Scale เข้าไปเสร็จแล้วก่อนอื่นเรามาดูนะครับมานับว่าช่องที่มันเป็นลักษณะ แหลมขึ้นมามีกี่ช่องนะครับตัวนี้ก็จะมี7ช่องนะครับแถวแนวนอนส่วนแนวตั้งผมนับได้8ช่องนะครับผมจะลองใช้ตัว Dice V2 ของ Hardops นะครับในการตัดผมตัดลงมาตัวถ้าเป็น Dice V2 เวลาเขาตัดเนี่ยเขาจะเฉลี่ยให้ทุกช่องมันเท่ากันนะครับอันนี้แนวนอนมี7ช่องแนวตั้งก็มี7ช่องเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทำให้แนวตั้งมันมี8ช่องนะครับเราสามารถใช้ตามนี้ได้เลยเซตเรามาที่เฟสนะครับ Face Mode กด A เลือกทั้งหมดแล้วมาที่ Face นะครับเลือก Poke Face นะครับให้มันเป็นมี Vertice ตัดอยู่ตรงกลางแล้วเราก็มาที่ Vertex Mode แล้วก็ทำมาเปิดตัวนี้นะครับ X-ray นะครับเลือกเราจะเลือกจุด Vertice ทั้งหมดนะครับในนี่ตามนี้นะครับส่วนด้านบนเราจะเลือกแค่นี้พอนะครับส่วนตรงกลางเรามาดูตรงกลางก่อนในภาพ reference ด้านบนนับจากด้านบนมา2ช่องนะครับแล้วก็เลือกเราจะไม่เลือกตัวนี้นะครับแล้วก็ deselect ตัวนี้ออกไปเสร็จแล้วทั้งหมดด้านล่างไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดกด alternate S นะครับเพื่อขยายมันออกมากะเอาก็ได้นะครับให้ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วตัวนี้นะครับมาที่ Face Mode กด Ctrl X เพื่อ dissolve
edge ส่วนเกินนะครับโอเคด้านล่างเหมือนกันนะครับ dissolve มันไปนะครับเสร็จตัวนี้กด instead นะครับ delete face ไปแล้วก็เลือก edge ทั้งหมดแล้วก็ grid fill นะครับตัวนี้เรา insert เข้ามาก่อนนะครับ set เราจะใช้ add-on loop tools เพื่อแปลงเป็นวงกลมนะครับเวลาเราแปลงเป็นวงกลมมันอาจจะเพี้ยนเราก็แค่ขยับตามนี้นะครับสเกลมันเข้ามาหน่อย insert อีกรอบหนึ่งนะครับก็ delete face ไปส่วนด้านล่างเหมือนกันนะครับ insert เข้ามาอย่างนี้ delete face แล้วก็ใช้คำสั่ง grid fill นะครับในการเติมอันดับต่อมาเราจะเลือก edge ทั้งหมดนะครับแต่เราต้อง deselect บางส่วนไปก็คือตรงจุดนี้นะครับจุดนี้ก็ deselect ไปด้วยด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ deselect มันออกไปเสร็จแล้วเราจะเพิ่ม support edge นะครับผมใช้ add-on Insolve นะครับในการเพิ่มถ้าเป็นปกติเราก็สามารถ Ctrl B Bevel มันได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ลองใส่ Sub D ไปแล้วก็ Shade Smooth นะครับโอเคงานที่ออกมาใกล้เคียงดูใกล้เคียงนะครับดูใกล้เคียงดูเหมือนอาจจะไม่ 100% แต่ก็ดูเหมือนนะครับต่อมาเราจะทำการปั้นตัวนี้นะครับเราปิด Subdivision ไปก่อนเสร็จแล้วผม extrude มันขึ้นมานะครับในแกน Z นะครับแล้วก็กด E extrude อีกรอบแล้วก็กด S นะครับทำให้มันเป็นคอฝาขวดนะครับเรากะเอาไปนะครับส่วนด้านในให้เราเพิ่มลูกป่าขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็สเกลได้ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนมาลงมานะครับสเกลในแกน Z ด้วยเราจะเชื่อมทั้ง2ชิ้นนี้ด้วยกันเราต้องมานับจำนวน verticesนะครับมีอยู่12นะครับเราก็ต้องเพิ่มลูกคัดนะครับ4ด้านนี้อีก4นะครับ insert ไปนะครับใช้ add-on loop tool เหมือนเดิมก็หมุนแล้วเราก็ลบเปะนี้ไปนะครับเสร็จเรา select อันนี้ไว้ก่อนแล้วเราเปิดตัวนี้เราสเกลมันเข้ามานะครับให้มัน matching
นะครับ หรือเราสามารถสเกลแล้วก็ใช้ตัว snap ได้แต่ถ้า snap ไม่ได้เราก็กะเอาสายตานะครับประมาณนี้จากนั้นเราเลือก2อันกด Ctrl J เพื่อรวมนะครับเราเลือก Loop Cut 2อันนี้กด Bridge นะครับคลิกขวา Bridge Edge Loops นะครับเราก็จะได้ตัวที่อยู่ด้านในเซตก่อนอื่นนะครับเราต้องมาที่เฟสบทเลือกเฟสทั้งหมด Shift N นะครับให้มันคำนวณ normal ใหม่นะครับเป็นสีฟ้าหมดแล้วอันนี้ถูกต้องนะครับแล้วก็เลือก Edge Loop เพิ่ม Support Edge เหมือนเดิมลองเปิด Sub D Modifier นะครับส่วนด้านในจริงๆแล้วผมลืมที่ต้องเพิ่ม Loop Cut เข้าไปด้วยSupport Edge ด้านในไม่ได้เพิ่มเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนนะครับตรงนี้ต้องเพิ่มด้วยนะครับรวมกลับมาใหม่แล้วก็ Bridge นะครับก่อน Bridge ก็ Shift N นะครับคำนวณ normal มันใหม่แล้วเราก็ได้ขวดเรียบร้อยนะครับกดเฉดสมูทอีกทีหนึ่งตัว Topology โอเคตัวนี้เป็นไตรไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับเพราะจริงๆแล้วเวลาเราใส่ซับดีลงไปเห็นไหมครับมันจะถูกซับจนกลายเป็นคอร์สทั้งหมดนะครับเราควรต้องเลือกใช้ไตรให้เป็นนะครับและในบางกรณีเอ็นก่อนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเวลาใส่ซับดีลงไปมันก็จะแปลงเป็นคอร์สนะครับไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากเกินไปนะครับเมื่อเราได้ขวดแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นขวดเสร็จตัวฝาตัวนี้ผมจะเอาทรงกระบอกขึ้นมาแล้วก็สเกลนะครับให้ได้ขนาดพอประมาณน่าจะประมาณนี้นะครับโทน A นะครับ Apply Scale ไปเสร็จเราต้องลองดูนะครับโอเคได้อยู่กด Ctrl X ไปนะครับแล้วก็ Oak Face ถ้าเป็นอย่างนี้
เราอาจจะต้องลดจำนวนนะครับเพิ่มลูปคัดนะครับแล้วก็กะให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคล้ายเฉยๆเวลาเราจะโป๊กเฟสนะครับมันต้องเป็นเฟสหน้าเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะได้จุดแล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะครับกด alternate S นะครับแล้วเลื่อนมันออกมาแบบนี้นะครับก็ insert นะครับโอเค insert ได้ประมาณนี้ด้านล่างเลื่อนลงมานะครับ extrude มาลงมาด้านบนก็ extrude มันขึ้นไปนะครับไม่ได้แล้วก็ apply scale ไปทีหนึ่งจากนั้นเราจะเพิ่ม loop cut นะครับก่อนเพิ่ม loop cut ก็ insert มันเข้ามาอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเราลองเพิ่ม support edge ก่อนนะครับตัวนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับพอเพิ่มเสร็จแล้วเราใส่ซับบีลงไปเห็นไหมครับมันจะมีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่ามันมีอาการ pinching ไม่เนียนนะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับเราก็เลือกเฟสตามแอเรียนี้ที่อยากจะให้มันกลับให้พื้นผิวมันโค้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
พยายามเลือกให้ถูกนะครับ ถ้าเลือกผิดมันจะรวมไอตัวเฟสตัวนี้เข้าไปด้วย ซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มันโค้งเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วมาที่ช่อง Data นะครับเพิ่ม Vertex Group แล้วก็ Assign Phase ตัวนี้เข้าไปหลังจากนั้นเราจะเพิ่มตัว Base Mesh นะครับใส่ซับดีไปที่เลเวล4เลยนะครับกด Ctrl 4แล้วก็ขยายให้มันมาคลุมนะครับโอเคพอมันมาคลุมเสร็จแล้วเราซ่อนอันนี้ออกไปมาที่ตัวนี้เพิ่ม Shrink Wrap นะครับ Vertex Group เลือก Group แล้วก็ Object เป็นอันนี้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ Base Mesh นะครับอย่าลืมเปิด Sub-D Modifier เข้าไปด้วยนะครับผลลัพธ์ออกมาดูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ เราสามารถ Setting มันได้อีกนะครับ เพิ่ม Vertex Weight Edit นะครับ ลากมันขึ้นมาที่ข้างบน Shrink Wrap นะครับ เลือก Vertex Group คือ Group นะครับ Fall Off นะครับ เลือกเป็น Smooth ก็ได้นะครับ หรือว่าเราก็ลองเล่นว่าค่าไหนที่ให้ผลลัพธ์ที่เราชอบแล้วก็ดีที่สุดนะครับผมเลือกเป็น Smooth นะครับเราก็จะได้งานที่ออกมาดีแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่2อย่างตัว Base Mesh นะครับแล้วก็รวมมันเข้ามานะครับ Object ตัวนี้กด Ctrl P Parent นะครับแล้วก็ซ่อนมันไปนะครับพอเวลาเราเลื่อนมันจะเลื่อนตามไปด้วยนะครับเราก็จะได้เป็นคอหัวดตัวนี้แล้วซึ่งจริงๆผมทำไม่ได้เหมือนซะทีเดียวไอตัว reference มันจะใหญ่กว่านะครับอันนี้แต่นี้มันเป็นคอนเซปต์ให้ดูเราใช้คอนเซปต์เดียวกันได้เลยนะครับเสร็จแล้วตัวฝาข้างในนะครับเดี๋ยวเราทำฝาข้างนอกก่อนตัวนี้อย่าลืมลบก็กริดฟิลมันไปนะครับข้างบนทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาโมเดลตัวข้างในกันเสร็จแล้วตัวฝาง่ายๆครับไม่มีอะไรยากก็แค่เอาทรงกระบอกขึ้นมา1อันวางให้ได้ประมาณนี้นะครับ Ctrl A Apply Scale นะครับก็กด I Insert นะครับก็ Extrude กด E Extrude นะครับมันลงมาให้ได้ประมาณนี้
ข้างบนก็ insert นะครับ release fade ไป git fill นะครับส่วนตัวฝาจริงๆแล้วจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเหมือนเป็นฝาปิดrelease fade ไปปรับ offset ให้มันเรียงตาม world origin นะครับแล้วก็เพิ่ม loop cut จากนั้นเราก็เพิ่ม support edge นะครับใส่ sub d ลงไปแล้วก็เฉด smooth เราก็จะได้เป็นฝาแล้วนะครับอันนี้คือคร่าวๆเราก็จะได้งานนะครับที่เกือบพร้อมเอาไปเรนเดอร์แล้วนะครับต่อกันที่ตัวหัวสเปรย์ด้านในนะครับเราก็ปิดซับดีไปก่อนนะครับเซตเราดูจากสายตาคร่าวๆนะครับจากภาพ reference ก็ขยับมันเข้ามาแล้วก็ extrude ในแกน Z นะครับ insert มาสักนิดนึง extrude ในแกน Z เหมือนเดิมลบ face ไปก่อนนะครับ es นะครับคร่าวๆ extrude ในแกน Z ขึ้นมากด e นะครับ insert แล้วก็ extrude เลื่อนมันลงมานะครับก็ปิด face ไปได้เลยนะครับก็ insert release face git fill นะครับเพิ่ม loop cut แล้วก็เพิ่ม support loop นะครับตามขอบที่อยากให้มันคมนะครับแล้วก็เปิดโอเคแล้วก็จะได้เป็นคอขวดนะครับส่วนหัวสเปรย์ด้านในก็ง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรยากเราก็แค่เพิ่มทรงกระบอกเข้ามานะครับปรับขนาดสักเล็กน้อยนะครับโอเคได้แล้วก็เพิ่มลูปคัทเข้าไปแล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับตอนเราใช้ Loop Tools เพื่อแปลงเป็นวงกลมให้เรากด Flatten ออกนะครับมันจะได้ไม่ทำให้มันเป็นอย่างนี้เป็นแผ่นเรียบไปมันจะอย่างน้อยมันยังคงรักษาความโค้งเหมือนเดิมได้บ้างนะครับส่วนด้านในก็ทำเป็นวงกลมอันนี้ผมจะใช้ Hard Off นะครับอันนี้เพื่อที่จะทำเป็นโรนะครับฉีดสเปรย์แล้วก็ต่อนะครับเพิ่มลูปคัทเข้าไปนะครับด้านบนด้านล่างก็ insert เหมือนเดิม release fade ไปแล้วก็ git fill นะครับตรงนี้ให้เราเลือกลูปคัทตรงวงกลมนะครับ Ctrl B นะครับอันนี้เราจะสร้างเป็นอย่างนี้นะครับมันต้องมีการแยกนะครับให้ชัดเจน
ประมาณนี้ต่อด้วยเพิ่ม Support Edge นะครับให้เราทยอยเพิ่มทีละส่วนก็ได้นะครับเพราะ Support Edge ถ้าเราเลือกทั้งหมดเนี่ยในส่วนจุดเล็กๆเนี่ยมันจะบางทีมันใหญ่ไปนะครับได้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ Sub D Modifier เข้าไปตรงนี้จะมี Pinching นะครับวิธีการแก้ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ Shrink Wrap Modifier เหมือนกับตัวคอขวดนี้เลยก็แค่เอามาเพิ่มแล้วก็สร้าง Vertex Group นะครับเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเป็นหัวสเปรย์นะครับอันนี้เราก็จะได้เป็นขวดสเปรย์น้ำหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถนำเอาไปเรนเดอร์เข้าฉากต่างๆได้ซึ่งเดี๋ยวผมขอยกไปสอนในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับมันจะได้แยกพาร์ทกันอย่างชัดเจนนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอสอนการปั้นขวดน้ำหอมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ